กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้เราก็จะทำการ DIY ตู้เก็บเครื่องมือจากเศษเหล็กนะครับอุปกรณ์พร้อมแล้วลุยกันเลย